ว้าว เอาโบเวอร์ของแอร์มาทำป่ะโบเวอร์ของแอร์ไหมพิซซ่าเห็ดเมียไหนเมียแล้วก็มันก็มีเห็ดอ่าน้ำมัน มีกี่ชื่อนะเนาะ Yummy. Nice.